สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Gamer and Trader วันนี้ก็ขออนุญาตลัดคิวของ Archer ในแดนมัชชิมาพาร์ทที่ 6 กันสักหน่อยนะครับเพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะครับก็เลยมาทำคลิปบิลเบอร์เซิร์กลงไปก่อนพลางๆนะครับจะได้ไม่ลืมกันแล้วก็ตอนนี้ช่องของผมก็ใกล้ถึง 1,000 Subscribe แล้วก็ฝากช่วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดขอรบกวนช่วยกันด้วยนะครับเพื่อที่ช่องเล็กๆนี้จะได้ไปถึง 1,000 Subscribe สักทีขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูการ์ตูนหรือว่าเคยอ่านการ์ตูนเรื่องเบอร์เซิร์กนักรบวิปลาสของอาจารย์มิอุระเคนทาโร่นะครับก็น่าจะรู้จักตัวเอกของเรื่องกันเป็นอย่างดีเขาก็คือกลัสนั่นเองนะครับผมซึ่งดาบเล่มนี้นะครับก็ว่ากันว่าคือดาบที่มีลักษณะคล้ายกับดาบของกัตในการ์ตูนเรื่องเบอร์เซิร์กมากที่สุดในเกมเอลเดนริงกันก็ว่าได้เลยนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้บิลนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าเบอร์เซิร์กนั่นเองก็ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับบิลเบอร์เซิร์กไปก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่มุมขวาบนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับอาวุธหลักของบิลเบอร์เซิร์กนะครับนั่นก็คือตัวดาบเกรซซอนนี้นั่นเองนะครับผมส่วนคุณสมบัติหลักที่เราจะใช้นะครับนั่นก็คือหนาหนักหรือไม่ก็น้ำแข็งกัดนะครับส่วนใครจะใช้คุณสมบัติอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ผมขอใช้เป็น2ตัวนี้นะครับส่วนเท่าสงครามนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามที่ต้องการกันเลยนะครับอย่างผมก็จะมีใช้ทั้งล่ายักษ์หรือว่าใจแอนฮันนะครับบวกกับไลออนคอหรือว่าคมราชสีห์เลยนะครับก็เป็นเท่าสงครามหลักๆที่ผมจะใช้กับตัวดาบนี้ก็ใน Duel Showcase จะมีให้ดูทั้ง2ตัวเลยนะครับส่วนโล่อันนี้ผมใส่มาเท่ๆนะครับไม่มีอะไรไม่ได้ใช้แพรี่ใครด้วยนะครับ สำหรับชุดเกราะนะครับจริงๆควรจะใส่ชุดเกราะที่ได้ค่าพลังป้องกันสูงที่สุดโดยที่น้ำหนักอุปกรณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่สาเหตุในการเลือกใส่ชุดของผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมตั้งชื่อบิลว่าอะไรผมจะพยายามคอสเพลย์เป็นตัวละครหรือว่าแต่งตัวให้เข้ากับบิลนั้นให้มากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมเลือกใช้ชุดเกราะเป็นเซตนี้นั่นเองสำหรับเครื่องรางนะครับก็ไม่มีเครื่องรางอะไรจะแนะนำเป็นพิเศษสำหรับตัวบิลนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้เครื่องรางที่เพื่อนๆถูกใจหรือว่าชอบกันได้เลยในส่วนของการอัพค่าสถานะนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับวิกเกอร์อยู่ที่60หน่วย Endurance ผมเลือกอัพมาที่35นะครับเพราะว่าตัวเกสซอนนะครับจะมีน้ำหนักอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสูงเลยจะเป็นต้องอัพ Endurance ให้สูงกว่าบิลอื่นพอสมควรแล้วก็เอาแต้มที่เหลือนะครับไปลงค่าเด็กให้เพียงพอต่อการสวมใส่ดาบเกสซอนนะครับแล้วก็ยัดแต้มที่เหลือของเพื่อนๆนะครับไปที่สเต็งเลยนะครับเพราะว่านี่จะคือค่าสถานะหลักของบิลนั่นเองถึงแม้ผมจะเลือกใช้คุณสมบัติของตัวอาวุธเป็นน้ำแข็งกัดก็ยังสามารถดึงค่าระดับการเสริมพลังในส่วนของค่าสเต็งนะครับมาได้ที่ B เลยที่ผมเลือกใช้เป็นน้ำแข็งกัดเพราะว่าผมอยากได้ความสามารถในการสร้างสถานะน้ำแข็งกัดนะครับมาช่วยในการโจมตีซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับอยู่ที่153หน่วยกันเลยทีเดียวถือว่าสูงมากๆนะครับถ้าตีโดนสักทีถึง3ทีนี่มีโอกาสตีน้ำแข็งกัดค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับรูปแบบการเล่นนะครับก็พูดได้ตรงๆว่าไม่มีอะไรนะครับเปิดมาก็ทำความเคารพคู่ต่อสู้ให้เรียบร้อยก็หลังจากที่ทำความเคารพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าไปคุกวงในกับฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผมเป็นบิลที่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับแต่ว่าใครอยากจะใช้ไอเทมบัฟในการช่วยต้นเกมก็ทำได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับก็พลังดิบล้วนๆนะครับใน Duel Showcase ก็ส่วนของเท่าสงครามนะครับจริงๆมันมีหลากหลายกว่านี้แต่ที่ผมใช้ก็จะมี Lion Claw กับ Giant Hunt นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปลองฝึกใช้กันดูได้นะครับผมส่วนตัวผมก็ใช้2ท่านี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้ลองท่าอื่นนะครับก็หลักๆของบิลนี้นะครับผมจะใช้ความสามารถในการสร้างสถานะน้ำแข็งกัดช่วยกดดันในการโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วก็ตัวดาบเกสซอสนะครับจะมีท่าย่อแทงที่เป็นท่าที่โจมตีได้ค่อนข้างแรงและออกท่าค่อนข้างเร็วนะครับผมแถมบวกกับความยาวของดาบเกสซอสแล้วก็ทำให้มันเป็นท่าที่ดีมากๆนะครับผมพยายามฝึกใช้กันด้วยโดยเฉพาะท่าย่อแทงนี่ถือว่าเป็นท่าที่ควรจะฝึกเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ตระกูลดาบเกสซอสก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำบิลเบอร์เซิร์กนะครับผมก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรมากเลยนะครับเป็นบิลที่เอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นเอาแบบปรับแต่งกันดูได้นะครับผมก็สำหรับอาร์เชอร์ในแดนมาชิมานะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับคลิปต่อไปคืออาร์เชอร์ในแดนมาชิมาพาร์ทที่6แน่นอนครับก็ขออนุญาตลงคลิปนี้ขั้นเวลานะครับจะได้ไม่ลืมกันเพราะว่ามันใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับผมเพราะว่าผมกลับมาจากที่ทำงานแล้วบางทีก็เหนื่อยนะครับไม่มีอารมณ์จะมานั่งอัดคลิปนะผมเพราะว่าการจะทำคลิปอาร์เชอร์ในแดนมาชิมานั้นจำเป็นต้องใช้ความครีเอทีฟในการทำพอสมควรนะผมถ้าผมไม่อยู่ในอารมณ์ที่ผมจะทำผมก็เลือกที่จะไม่ทำนะครับ
เลยอาจจะทำให้มันออกมาค่อนข้างช้าหน่อยไม่เหมือนกับพวกบิลแนะนำคลิปนะครับมันไม่จำเป็นต้องแบบมีอารมณ์ขันขนาดนั้นก็เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามกันด้วยครับสำหรับอาร์เชอร์ในแดนมัชชิมาพาร์ทถัดไปก็ณตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดโหวตอะไรนะครับแต่หลังจากที่ลงอาร์เชอร์ในแดนมัชชิมาแล้วก็จะมีการเปิดโหวตแน่นอนก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ Nope. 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 I am the bone of my soul. Nope. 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 Hey. Nope. お前はもう死んでいる。何？ Nope. Nope. I'm coming for you!
I'm coming for you!